อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับเพื่อนทุกคนผมชื่อรานาอิฟติคารอาลี Professional Internet Marketer คุณสามารถติดตามผมได้ทาง YouTube Channel ให้รานาจีก่อนอื่นผมแนะนำให้คุณกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามดูวิดีโอในครั้งต่อไปแบบอัตโนมัติเพื่อนครับคุณจำคำที่ใครพูดได้ว่าให้ทุกคนตกใจตะลิงผมมีข้อเสนอตอนนี้คุณกำลังยุ่งอยู่ทำงานอยู่ให้คุณพักทุกอย่างก่อนมาดูวิดีโอนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณถ้าคุณทำงานร่วมกับผมจะมีรายได้หลักเงินละ 1,000 บาททุกวันและบริษัทให้โบนัสรายรับอีกมากมายผมจะพูดสั้นๆเข้าใจง่ายๆในวิดีโอนี้บริษัทนิชิ TCC Trade Coin Club อยู่ที่เซ็นทรัลอเมริกาบลีสเจ้าของบริษัทที่อาร์มานโด ฟาเรสเขามีประสบการณ์43 ปีที่ Financial Market บริษัทเปิดเมื่อปี 2005 บริษัทมี 42 หุ่นยนต์ที่คอยทำงาน 24 ชั่วโมง ปี 2005 ถึง 2016 บริษัทได้ทำเทรดดิ้ง Forex Exchange มาก่อน หลังปี 2016 บริษัททำ Cryptocurrency อย่างเดียว ตอนนี้บริษัทเปิด Crypto Exchange ใช้ชื่อว่า Trade by Trade เพื่อนครับมาก่อนบริษัทลงทุน Bitcoin อย่างเดียว ทุกคนรู้ดีว่า Bitcoin มีราคาแพงมาก ทุกคนไม่สามารถลงทุนได้บริษัทได้เปิดตัวที่คอยน์เดือนพฤศจิกายน 2017 นิ่งที่คอยน์ราคา$5 ปัจจุบันนิ่งที่คอยน์เท่ากับ$12 ตอนนี้บริษัททำธุรกิจเติบโตมากทำให้คนที่มีเวลาน้อยมีรายได้รับเยอะมากคุณเองก็สามารถทำได้ในเวลาอันสั้นเช่นกันตอนนี้ผมจะบอกว่าคุณจะได้รับเงินแบบไหนเพื่อนทุกคนสามารถสมัครได้ฟรีหลังจากสมัครแล้วคุณจะซื้อซอฟต์แวร์จากบริษัทในราคา10 ทีคอยน์อายุได้1 ปีทำงานบริษัทมี3แพ็กเกจ1 Apprentice มีอายุ 8 เดือนสามารถลงทุนได้1 ทีคอยน์ถึง99 ทีคอยน์2 Trader มีอายุ 1 ปีสามารถลงทุนได้100 ทีคอยน์ถึง999 ทีคอยน์3 Senior Trader มีอายุ 1 ปีสามารถลงทุนได้ 1,000 ทีคอยน์ขึ้นไปคุณจะซื้อแพ็กเกจอันไหนก็ได้บริษัทจะจ่าย 1.5% ทีคอยน์ทุกวันทำงานบริษัททำงานสัปดาห์ละ5 วันหยุดวันเสาร์กับวันอาทิตย์หลังจากลงทุนให้คุณเข้าล็อกอินทุกๆวันจันทร์เพื่อให้ซอฟต์แวร์ทำงานคุณไม่ต้องกังวลว่าจะได้รับเงิน 1.5% ทีคอยน์ต้นไหนเพราะคุณสามารถถอนเงินได้ทุกวัน
แต่คุณลงทุน110 ทีคอยน์นั่นคือ10 ทีคอยน์สำหรับซื้อซอฟต์แวร์1แพ็ค100 ทีคอยน์คุณจะได้แพ็กเกจเทรดเดอร์บริษัทจะจ่ายให้คุณ 1.5% ทีคอยน์ทุกวันทำงานเดือนละ30 ทีคอยน์ปีละ360 ทีคอยน์ได้แล้วสมมติว่าวันนี้1 ทีคอยน์เท่ากับ$12เป็นเงินไทยประมาณ420 บาทถ้าเดือนหน้าราคาขึ้น1 ทีคอยน์เท่ากับ$20แสดงว่าคุณจะได้รับเงิน700 บาทแสดงว่าคุณจะได้รับ30 ทีคอยน์เป็นเงินไทยประมาณ 21,000 ต่อเดือนเมื่อคุณได้ยินแบบนี้แล้วดีไหมลงทุนง่ายเวลาน้อยแต่รายได้เยอะถ้าคุณลงทุนเองบริษัทจ่ายให้แบบนี้แต่คุณจะมีรายได้มากกว่านี้หากคุณทำงานโฆษณาบริษัทจ่ายให้คุณอีกหลายทางมากทาง4 ขั้น 1. Direct Referral Commission 2. Indirect Referral Commission 3. Binary Commission 4. Metric สมมติคุณมีเพื่อนลงทุนเองคุณจะได้รับ 10% ทีคอยน์จากบริษัทเรียกว่า Direct Referral Commission ต่อมามีเพื่อนอีกคนเข้ามาลงทุนเพื่อนคนแรกจะได้รับ 10% ทีคอยน์ส่วนคุณได้รับ 3% ทีคอยน์เป็น Indirect Referral Commission มีรายได้ไปทาง4 ขั้นส่วนของ Binary และ Metric ผมจะอธิบายในวิดีโอต่อไปคุณสงสัยไหมว่าบริษัทจ่ายเงินให้คุณเยอะและบริษัทจะได้รายผมจะบอกให้เลยว่าบริษัทนี้ไม่มีขาดทุนเพราะถ้าขาดทุนบริษัทคงหายไปแล้วบริษัทนี้ไม่เหมือนบริษัทอื่นบริษัทนี้ใช้เงินลงทุนทำงานเทรดดิ้งคริปโตเคอเรนซีเมื่อผลกำไรก็มาแบ่งกันผมบอกให้ว่าบริษัทได้เงินจากทางไหน1. เวลาที่มีคุณซื้อซอฟต์แวร์คุณจ่ายเงิน10 ทีคอยน์ 2. บริษัทหัก 25% จากกำไรที่คุณลงทุน 3. วันเสาร์กับวันอาทิตย์บริษัทจะเก็บไว้เองได้เงินเท่าไหร่ทุกคนรู้ที่มาของรายได้ข้อมูลบริษัทแล้วและมั่นใจได้ว่าบริษัทจะติดต่อไปอีกนานแน่นอนถ้าคุณเข้ามาร่วมงานกับบริษัทคุณจะมีอนาคตชีวิตที่มั่นคงสุดท้ายนี่ผมหวังว่าคุณคงทดสอบข้อมูลบริษัทว่าทำงานอย่างไรที่มาของรายได้หากคุณมีข้อสงสัยหรือคำถามให้เขียนคอมเมนต์ด้านหลังวิดีโอหรือติดต่อไป WhatsApp Facebook ในวิดีโอครั้งต่อไปผมจะสอนการเปิดบัญชีการลงทุนว่าทำแบบไหนรบกวนเพื่อนๆทุกคนช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะครับใครต้องการที่จะปรึกษามาที่ Marina Rizzo ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ